สวัสดีครับวันนี้ช่างฮาร์ดมาอัปเกรดนะครับผมตัวเดี๋ยวฝากรับโทรศัพท์หน่อยมาอัปเกรดตัวนี้ครับ MacBook เป็นตัว iMac นะครับผมใช้ตัวฮาร์ดดิสก์เป็น Transcend นะครับ1 TB เดี๋ยวเรามาอัปเกรดใส่เครื่องนี่โทรศัพท์ที่รับฮัลโหลครับใช่ครับผมอ้าวถ้าเหมือนถ้าสกินใช้ไม่ได้ผมจะดูไหมครับครับผมเรื่องอาการเป็นอะไรครับเหมือนก็คือกดอะไรไม่ติดเลยถูกไหมครับผมก็เหมือนทัชสกรีนใช้งานไม่ได้ก็สะดวกเอามาให้เช็คไหมครับผมเอามาให้เช็คดูไม่ได้ครับสะดวกสาขาไหนครับผมลูกค้าอยู่แถวไหนเอ่ยบางนาก็มาที่สำนักงานใหญ่ก็ได้ไปที่นู่นไม่กลับบางนาดีกว่าหรือว่าจะไปที่ไม่กลับบางนาก็ได้ครับผมไม่กลับบางนาอาจจะไปที่ไม่กลับดีกว่าครับลองไปที่ลองไปให้ทางร้านไม่กลับไอ้ที่ไม่กลับบางนาเช็คดูก่อนก็ได้ครับครับผมพี่ให้ไปไม่กลับบางนาเพราะที่นี่อ่วมอยู่โยนไปไม่กลับเครื่องเขาเป็นไรเขาบอกว่าทัชสกรีนเหมือนเลยบอกเลื่อนไม่ไปกดเข้าแอปก็ไม่ได้เมื่อเราทัชสกรีนเป็น MacBook ไม่ผ่านนะครับอ๋อแบบต่อ MacBook ยังไม่ทำทัชสกรีนเอาแบบเท่เลยเท่เลยคิดว่าจะปิดจอไปเลยดีไหมมันไม่น่าจะปิดจอไปแล้วเป็นประคองเหมือนเดิมช่วยที่พอช่วยยืดออก
รู้ตำแหน่งแล้วเนาะประคองสองฝั่งนะเว้ยเองยืนหันหน้าเข้ามาไม่ถึงใช่ไหมไม่ตรงที่สุดเออเดี๋ยวพี่แบบนี้ตรงไหม ต้องมือ ตรงเนาะ ถูกมาหาผมนิดนึงยืนไปทางนี้โอเคพี่ ได้นะพอ ได้ ดี ได้พอดี ผมดึง เดี๋ยวนะพี่โอเคอันนี้ดึงดันนะเดี๋ยวเอาคีย์บอร์ดเมาส์มาโอ้ยเทสมาดึงลงมาโอ้ยเทสเดี๋ยวตรงนี้ไปเจอปะเจอแบบนี้ ทำดูอยู่ เองครับ 713อันนี้ขึ้นมาแล้วนะครับอันนี้ฮาร์ดดิสก์1 TB นะครับเดี๋ยวผมจะตั้งชื่อเป็นนี่ท็อป
นะครับก็เรียบร้อยนะครับตอนนี้ผมกำลังติดตั้ง OS นะครับก็อันนี้คือขั้นตอนวิธีการอัปเกรดเครื่องนะครับผมวันนี้ช่างงานก็ขอฝากคลิปไว้ประมาณนี้นะครับเอาไว้ถ้ามีคลิปอะไรใหม่ๆก็มาเจอกันนะครับผมก็ขอบคุณนะครับขอบคุณที่มาช่วยคอมเมนต์ให้นะครับขอบคุณคุณนิวมากนะครับผมที่ช่วยมาคอมเมนต์ให้ไว้เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปครับผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ